ครับสวัสดีครับพวกช่องเออีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเรามาถอดท่อ PVC ที่ติดกาวแล้วกันเนี่ยนะครับแล้วทำไมต้องถอดล่ะไปซื้อใหม่เลยไม่ได้เหรอนะบางท่านอาจจะมีคำถามปีนปมมีในใจนิดๆนะครับ ก็อย่างนี้ครับคือในบางกรณีเนี่ยเราต่อท่อ PVC นะครับเราต่อกับระบบไว้แล้วนะฮะแล้วมันเหลือมาแค่นี้เองครับอาจจะเหลือเดี๋ยวผมไปถ่ายตัวอย่างให้ดูนะเนี่ยครับในกรณีแบบนี้นะฮะเนี่ยทำยังไงล่ะครับทำไมงั้นต้องตัดทิ้งทั้งยวงแล้วต่อใหม่เลยนะก็เราก็เอาที่เป่าลมร้อนมาเป่าได้นะครับแบบเมื่อกี้แบบในคลิปนะฮะวิธีนี้ก็พอจะแก้ขัดได้นะครับแต่ถ้าจะให้ดีอาจจะต้องต่อใหม่มันดีกว่าอยู่แล้วครับแต่ในกรณีที่เราต่อไม่สามารถจะต่อได้จริงๆนะซึ่งถ้าต่อตัดแล้วต่อใหม่อาจจะเรื่องยาวนะครับก็ใช้วิธีนี้ได้นะก็คืออาจจะเหลือท่อนสั้นๆมานะครับหลายท่านบางท่านอาจจะเคยเจอนะฮะเหลือท่อนมาแค่นี้ตัดไม่ได้แล้วครับถ้าตัดปุ๊บเนี่ยเราไม่สามารถต่อเอาอันใหม่สวมเข้าไปได้แล้วนะซึ่งวิธีนี้ทำไงล่ะก็นี่เลยครับนะก็ที่เป่าลมร้อนนะครับหรือถ้าใครไม่มีที่เป่าลมร้อนนะฮะไฟแช็กก็ได้ครับแต่ผมว่าน่าจะลนหมดไปเป็นไฟแช็กเป็นอันๆแล้วครับกว่าจะทำท่อใหญ่ขนาดนี้ให้บิดได้นะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับนี่ครับเครื่องมือก็ผมใช้ถุงมือนะครับเราก็เป่ามันเลยครับหลายท่านที่ทำงานประปาก็อาจจะเคยเจอนะครับบางทีไอ้เจ้าข้อตัวนี้มันแตกนะแต่ว่าข้อไอเราไม่สามารถเอาตัวใหม่มาใส่ได้เนื่องจากมันสั้นนิดเดียวนะไม่มีจุดให้สามารถตัดแล้วต่อใหม่ได้นะถ้าถึงตัดแล้วต่อใหม่ก็จะไม่อยู่เพราะว่าพื้นที่ติดกาวมันมีนิดเดียวนะคราวนี้ทำไงก็วิธีนี้เลยครับนะครับเริ่มขยับได้แล้วเริ่มออกแล้วเห็นไหมครับถ้ามันติดอยู่กับยึดอยู่กับฐานเนี่ยมันจะง่ายกว่านี้เนื่องจากว่าเรามีจุดให้ยึดนี่โยกไปโยกมาโยกมาโยกไปครับเรียบร้อยครับคราวนี้เราก็จะได้นี่แล้วเสร็จแล้วนะได้ออกมาแล้วนะครับเราก็พอจะเอาอันใหม่มาสวมกลับเข้าไปได้นะนี่แหละครับก็เอากระดาษทรายมาลูบๆขัดอีกนิดหน่อยนะก็จะสามารถเอากาวมาติดแล้วก็ใส่อันใหม่เข้าไปได้นะในกรณีที่ท่อมันสั้นมากจนไม่สามารถจะตัดแล้วต่อใหม่ได้นะครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ